จะเอากระดูกไหม อันนี้ขาไก่นะเป็นโดนมือทำไปเป็นชุดๆเลยเนาะมันจะได้ทำพร้อมกันหมด
คิดว่าคงพอเยอะใส่นิดหน่อยนะไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าเขียวมะนาวไม่พอไม่ใส่ไม่ใส่จะใส่เอาน้ำมันไม่ละเลยต้มไก่ให้สุกหวานออกเค็มข้นเลยตอนนี้เอาที่ข้นน้ำพอไหมแค่นี้เนาะพอแล้วเดือดแล้วมันจะเป็นก้อนขึ้นมาค่อยคนมันเราจะคนไม่ให้กะทิมันแตกเราก็ไม่ต้องตำเพราะตำมันจะเผ็ดไม่เหมือนต้มยำแบบไอ้นั่นไม่ต้องต้มยำแบบไอ้นั่นไงคิดว่าเห็ดสุกแล้วเนาะเห็นว่าเรายังไม่ได้ใส่นี่เนาะลองชิมอีกว่าล้างช้อนชิมอีกทีดูเสร็จเห็นแล้วค่ะแต่ว่าแล้วแต่คุณชอบเนาะน้ำใส่